ก็อย่างที่คุณสุกฤตแนะนำมานะครับว่าผมมีตำแหน่งเป็น CFO ก็เป็นหัวหน้าด้านฝ่ายการเงินและเป็นหัวหน้าของธนาคารในประเทศไทย It's a lot of responsibility for us both, but I think it gives us both the opportunity to learn and help the bank to grow. ครับงานที่เราสองคนทำเนี่ยเป็นงานที่ต้องอาศัยความรับผิดชอบสูงมากแต่ก็ทำให้พวกเราสามารถที่จะดูแลด้านการเงินและการธนาคารได้ด้วย So this So today I wanted to talk to you a bit about the journey that I've been on so far and what brings me here to have this experience with each of you today, because it has in fact been a journey, and that's part of what I wanted to share with you. วันนี้นะครับผมอยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้รับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อว่าพวกคุณจะได้ประโยชน์จากมันด้วย I know that you are all at a very important stage in your life. Some of you have already lived abroad, and some of you are about to embark on that experience, and some of you are already working. ครับผมทราบนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับพวกคุณบางคนเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศมาแล้วบางคนกำลังจะไปต่างประเทศก็เชื่อว่านี่จะเป็นประตูเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกคุณครับ So with your this at this point in your life, I want to share with you some of the things that I have learned over 25 years of my professional life. ในช่วงเวลานี้เนี่ยผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาตลอด 25 ปีที่ผมใช้ชีวิตทำงานมานะครับ So I'll begin by telling you a little bit about myself and my background. ก็อยากจะเล่าเรื่องตัวเองแล้วก็ภูมิหลังสักนิดนึงนะครับ So I'm originally from New York. I spent my whole life in the state of New York in a town just north of New York City. ตัวผมเองเนี่ยเกิดที่นิวยอร์กครับแล้วก็ใช้ชีวิตเติบโตที่นิวยอร์กมาตลอดทั้งต้นเหนือนะคะ And when I went to college for my undergraduate degree, I stayed in New York and I moved to a city called Binghamton. ตอนที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมก็เรียนที่มหาวิทยาลัยที่นิวยอร์กนะคะหลังจากนั้นก็ย้ายไปที่เมืองบิงตัน Which is anyone ever heard of Binghamton? มีใครเคยได้ยินชื่อเมืองบิงตันมาก่อนไหมครับ Oh. Very far away from New York City. It's about 4 hours northwest of New York City. ครับมันไกลจากนิวยอร์กมากเลยนะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของนิวยอร์ก And when I was at Binghamton University, I studied accounting. ตอนที่ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยบิงตันนะคะผมเรียนวิชาการบัญชีครับ Right after that, and let me get to that. There was kind of a gap between when I did my undergrad and my graduate. ก็หลังจากนั้นนะคะมันมีช่วงเวลาเป็นรอยต่อนิดนึงระหว่างที่ผมจบปริญญาตรีแล้วก็ก่อนต่อปริญญาโท During which time I began my professional career working as an accountant for Ernst & Young. ตอนช่วงรอยต่อนั้นนะครับผมเริ่มทำงานครับผมทำงานเป็นที่ปรึกษาฝ่ายการเงิน After my time at Ernst & Young, let's see if I can fix this. There's that part. So I spent some time working for CBS, which is a broadcasting network in the U.S. ตอนแรกผมก็ทำงานอยู่ที่ Ernst & Young ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ย้ายไปทำงานที่สถานีโทรทัศน์ CBS And it was at that time that I decided to go back to school for my master's. แล้วก็ช่วงเวลานั้นเองนะครับที่ผมตัดสินใจจะกลับเข้ามาเรียนต่อปริญญาโทอีกครั้ง Which I also did in New York City. ครับแล้วผมก็เรียนโทที่นิวยอร์กด้วยเหมือนกัน After that time, I spent a few years working at Marsh & McLennan, which is a diversified financial services company. หลังจากนั้นนะครับผมก็เข้าทำงานที่บริษัท Marsh & McLennan ซึ่งเป็นบริษัททางการเงินเหมือนกันครับ And then it was after that experience that I began working at Citibank. แล้วหลังจากนั้นผมถึงได้เริ่มต้นทำงานที่ Citibank ครับ Now my experience at Citibank for me has been the best by far. It's brought me across the world, and I've had the opportunity to work in a few different countries. สำหรับผมแล้วเนี่ยการทำงานที่ Citibank เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะมันทำให้ผมมีโอกาสได้เดินทางไปหลายประเทศ So I've been with the bank for 14 years, and the last 11 in Asia. ผมก็ทำงานอยู่ที่ธนาคารนี้มา 14 ปีนะครับช่วง 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชียอย่างเดียว Two assignments in Tokyo, one in Sydney, Australia, and of course one here in Bangkok.
ก็เคยไปประจำอยู่ที่โตเกียวอยู่2 ครั้งแล้วก็ไปซิดนีย์1 ครั้งแล้วก็มาประจำอยู่ที่กรุงเทพที่นี่แหละครับ So it's this experience that I want to share with you today because as you can see, I spent the early part of my life, the kind of the part where you're around now, my university years, all in New York. ก็ผมก็อยากจะเล่าให้พวกคุณฟังนะครับอย่างพวกคุณได้เห็นแล้วว่าช่วงเวลาเริ่มต้นของชีวิตผมเนี่ยผมใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นิวยอร์ก It wasn't until much later that I decided that I wanted to work abroad. จนเมื่อไม่นานมานี้นี่เองครับที่ผมตัดสินใจว่าอยากจะทำงานในต่างประเทศบ้าง When I decided to move to Japan, which was my first overseas assignment, I was already 35. ตอนที่ผมตัดสินใจจะย้ายไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะซึ่งเป็นต่างประเทศครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นผมอายุ 35 แล้วครับ So I thought, when Kun Sukit invited me to speak to you today, I thought I'd tell you about some of the things I learned and some of the decisions that I made, which encouraged me to keep moving forward. ก็ตอนที่คุณสุกฤตเชิญให้ผมมาพูดกับพวกคุณเนี่ยผมก็คิดว่าจะพูดถึงเรื่องประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาแล้วก็แรงบันดาลใจที่ผมทำให้ผมรู้สึกอยากก้าวไปข้างหน้าต่อไป In fact, when I first was considering moving to Japan, I was made an offer to move, and I decided not to go for a few different reasons. ตอนแรกนะคะที่ผมตัดสินใจไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมได้รับข้อเสนอมาก่อนแต่ผมก็ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลหลายๆประการ But all the reasons I thought about why I shouldn't go, I ultimately decided those were the reasons why I should go. แต่ถึงแม้ผมจะมีเหตุผลมากมายที่บอกว่าไม่ควรจะไปแต่สุดท้ายผมก็เลือกฟังเหตุผลครับที่ว่าควรจะไป I thought it's too far. ผมคิดว่ามันไกลเกินไป I don't speak Japanese. ผมไม่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ I don't know anything about the bank in Japan. ผมไม่รู้เรื่องการธนาคารที่ญี่ปุ่นเลย But I thought after a while those were bad excuses and really just excuses about why I didn't want to go or why I didn't think I was ready to go. แต่หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่านี่มันเป็นข้อแก้ตัวเท่านั้นเองแล้วเป็นข้อแก้ตัวที่ไม่ดีด้วย And so with that, kind of turning around the reasons about why I thought I shouldn't go into reasons why I believe they were opportunities for me was really what set me off on this journey in Asia. พอคิดแบบนั้นได้ใช่ไหมครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเอาเหตุผลที่คิดว่าไม่ควรจะไปให้มันกลายมาเป็นข้อดีว่าทำไมผมถึงควรจะมาทำงานที่เอเชียแทน So with that, I'll talk a little bit about, a little bit more about me. I like to travel. เดี๋ยวผมพูดเรื่องตัวเองนิดนึงนะคะผมเป็นคนชอบเดินทางครับ I like to snowboard. แล้วก็ชอบเล่นสโนว์บอร์ดด้วย And I like to learn new stuff, and guitar is next on my list. แล้วผมก็ชอบเรียนรู้เรื่องใหม่ๆนะครับตอนนี้คิดว่ากำลังจะเรียนเล่นกีตาร์ครับ Okay, so here's some basic advice from me about living abroad and about the experiences I've had now living in 3 different countries. ก็ต่อไปนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆของผมนะครับสำหรับเวลาจะใช้ชีวิตในต่างประเทศเวลาเดินทางไปในหลายที่ The first thing on my list, as you can see, is that I think it's always important to stay open-minded and curious. อันดับแรกซึ่งอยู่ในลำดับที่1ในลิสต์ของผมเลยนะครับคือการเปิดใจค่ะ Having the ability to live in a country that is foreign to you, not your home, is an amazing opportunity to learn about a different culture. คือการมีโอกาสได้ใช้ชีวิตในประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของคุณเนี่ยมันเป็นโอกาสดีมากเลยนะครับที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง And I think to allow yourself to be able to do that, you need to be able to stay open-minded and appreciate what's new and different about this new place. แล้วผมคิดว่าการที่จะสามารถใช้ชีวิตเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้แบบนั้นนะเพราะคุณต้องเปิดใจครับแล้วก็เรียนรู้ว่าในที่ใหม่ๆนั้นมันมีประสบการณ์อะไรที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อน This was almost part of the reason I decided not to originally move to Asia in the first place. จริงๆแล้วนี่มันก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่อยากจะมาเอเชียตอนแรกนะครับ Japan seemed so far away and so different from New York. คือญี่ปุ่นเนี่ยมันช่างห่างไกลแล้วก็แตกต่างกับนิวยอร์กเหลือเกิน And people from New York tend to like everything a very specific way. แล้วคนนิวยอร์กเนี่ยก็จะมีความชอบอะไรที่มันจำเพาะเจาะจงมาก And so moving to Japan really forced me to forget all of that, forget about these ideas of how I thought things should be, and open my mind to how things could be. ๆแล้วการที่ต้องย้ายไปนิวยอร์กเนี่ยมันทำให้ผมต้องละทิ้งความคิดครับความคิดที่ว่าสิ่งต่างๆควรจะเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็เปิดใจยอมรับว่าอะไรๆอาจจะเป็นแบบอื่นได้ My next tip about living abroad is to, and you can see I haven't necessarily achieved this goal yet, but
it's to learn the language if you can, and if you can't do that, you can definitely make friends. ก็เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจออกต่างประเทศนะครับคือการจะเรียนรู้ภาษาใหม่ๆซึ่งตอนนี้ที่ผมยังทำไม่ได้ครับแต่ถ้าคุณทำได้คุณก็จะมีเพื่อนมากขึ้น Next, a great way to experience a foreign place is to, of course, eating. Eating is a great way to really, understand a culture. ครับอันดับถัดมานะครับคือการที่คุณต้องทานให้ได้ทุกอย่างนะครับการรับประทานได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ยมันทำให้คุณได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆที่ดีมาก And this goes back to the first point. You won't like everything, but stay open-minded and at least give it a try. ครับก็ย้อนกลับไปถึงข้อหนึ่งนะครับจริงอยู่ว่าคุณอาจจะไม่ชอบทุกอย่างที่คุณทานแต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองทุกอย่างนะครับ Eating brings people together, and this is the way that's going to link you to the community that you live in and to understand the culture that you're become a part of. คือเรื่องกินเรื่องอาหารเนี่ยมันนำผู้คนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วการเปิดใจกับเรื่องกินเนี่ยมันทำให้คุณเป็นมิตรกับทุกคนได้ You can see my tips are simple. Walk whenever possible. ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเคล็ดลับของผมเนี่ยมันง่ายๆมากให้เดินทุกเมื่อที่ทำได้นะครับ And I've been lucky enough to live in some very big cities, and I think you can get lost in the maze of a big city. ผมมาโชคดีมากๆที่ได้อยู่ในเมืองใหญ่ครับแต่จริงๆแล้วพวกคุณหลงทางในเมืองใหญ่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ But what I mean by this and what I try to do is to slow things down and to walk when I can and look around and make sure that I try and observe as much as I can about what's going on around me. คือที่ผมอยากจะทำก็คือพยายามจะใช้ชีวิตที่ช้าลงพยายามที่จะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งรอบตัวด้วยการเดิน I find that often when you do this and you allow yourself the time to do this, you discover something unexpected. แล้วผมเองก็ได้รู้นะคะว่าถ้าเราใช้เวลาในการเดินใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้คุณก็จะได้ค้นพบกับอะไรที่มันคาดไม่ถึงนะ Very much related to that is to travel and explore beyond your everyday experience. แล้วอีกอย่างหนึงก็คือคุณต้องเดินทางครับแล้วก็สำรวจอะไรที่มันนอกเหนือไปจากกิจวัตรประจำวันปกติ What I mean by take the long way is that when you have the opportunity to travel, try and stop off along the way and see as much as you can as of the new place that you're living in. ที่ผมบอกว่าให้เวลาเดินทางให้ใช้เส้นทางอ้อมเนี่ยหมายความว่าให้ใช้เวลากับการเดินทางให้เยอะๆแล้วก็แวะตามรายทางนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ประสบการณ์จากข้างทาง Next is it's an important message that I got in Japan. อันดับถัดมานะครับเป็นสิ่งสำคัญที่ผมได้เรียนรู้ตอนอยู่ที่ญี่ปุ่น I think it's something I always had an awareness of, but I think it's something that I wanted to remember to share with all of you. คือมันเป็นอะไรที่ผมรู้อยู่ตลอดแล้วผมก็อยากจะแบ่งปันให้พวกคุณได้รู้ด้วย When we travel, and especially when we're living abroad, we have to remember that we're a guest in somebody else's home, in somebody else's home country. ตอนที่เราเดินทางนะคะเราต้องจำไว้ตลอดเวลาว่าเราเป็นเพียงแค่แขกในบ้านของเขาเท่านั้น So as important as it is for you to feel at home in your new adopted country, you do need to remember that you're a guest, and that means that you should be respectful and observant of local customs and of the way that people do things. จริงอยู่ว่าคุณควรจะทำตัวผ่อนคลายเป็นสบายๆในต่างบ้านต่างเมืองแต่คุณก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าคุณเป็นเพียงแค่แขกในบ้านของเขาเท่านั้นก็ต้องให้ความเคารพวัฒนธรรมด้วย Then finally, my last tip here is to have fun. However you're going to define that. อันดับสุดท้ายนะคะเคล็ดลับสุดท้ายของผมคือใช้ชีวิตให้สนุกครับสนุกยังไงก็เดี๋ยวให้ว่ากัน So if for you that means spending time with friends, สำหรับพวกคุณอาจจะเป็นเล่นสนุกสนานกับเพื่อน or traveling, or eating, whatever it may be, remember to have fun along the way. ๆหรือว่าจะเดินทางหรือจะหาของกินอะไรก็ได้ครับที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขไประหว่างการเดินทาง Okay, so now on to tips for work. ครับต่อไปเป็นเคล็ดลับในการทำงานนะคะ Okay, actually you can see the title. ครับก็อย่างที่ได้เห็นจากหัวข้อแล้วนะครับ This isn't just tips for work. It's kind of the things, as I say, my lesson so far.
ก็นี่ไม่ใช่แค่เคล็ดลับในการทำงานเท่านั้นแต่อย่างที่ผมบอกว่านี่คือประสบการณ์บทเรียนที่ผมได้เรียนรู้มา that you can apply, of course, to all aspects of your life. แล้วคุณก็สามารถนำประสบการณ์นี้ไปปรับใช้กับทุกๆด้านของชีวิตคุณได้ด้วย So you'll see a bit of a common theme here. I mentioned that you should be open-minded, positive, and curious. ก็อย่างที่คุณได้เห็นนะคะมันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกันอยู่คือผมบอกว่าคุณจะต้องเปิดใจคุณจะต้องรู้จักคิดในแง่บวก I say this, if you ask Khun Sukit, I put this the first on my list because I say this often at work. ครับผมเอาหัวข้อนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของสไลด์ผมนะคะเพราะว่าผมมักจะพูดเรื่องนี้ที่ทำงานอยู่บ่อย That we need to take every experience that we have, whether it's negative or positive, and make sure that we learn and grow from those experiences. ๆผมมักจะพูดอยู่เรื่อยๆว่าเราจะต้องยอมรับประสบการณ์ทุกอย่างไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแล้วก็เอามันมาเป็นประสบการณ์ครับ Especially the negative ones, and that's what I mean about turning negatives into positives. โดยเฉพาะประสบการณ์ที่ไม่ดีครับผมถึงได้เขียนว่าต้องเปลี่ยนประสบการณ์ที่ไม่ดีให้กลายเป็นสิ่งที่ดีให้ได้ I try to look at every experience, particularly the negative ones, with a lens of what is this experience giving me that I can learn and grow from. คือผมพยายามจะมองทุกสิ่งทุกอย่างครับผ่านมุมมองอีกแบบหนึ่งแม้ว่าประสบการณ์นั้นจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีผมก็พยายามจะมองว่าสิ่งเหล่านี้มันให้อะไรกับผม And maybe fortunately or unfortunately for us at work, we have many challenges. แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายนะคะแต่ว่าในที่ทำงานของผมเนี่ยเรามีโอกาสได้ปรับมุมมองแบบนี้บ่อยมาก So we have a chance to practice this almost every day, ๆเรามีโอกาสได้ฝึกทักษะนี้กันแทบทุกวันเลยครับ where we may have an experience where something's gone wrong, there may be a mistake or an error. ก็บางทีก็มีประสบการณ์ว่าบางสิ่งบางอย่างมันก็ผิดพลาดก็มีอะไรไม่เป็นไปตามที่คิดเหมือนกัน And we look at that issue and analyze it so that we can learn from it and not repeat it. ครับเราก็มองปัญหานั้นวิเคราะห์ปัญหานั้นเรียนรู้จากมันเพื่อจะไม่ทำผิดซ้ำซ้อนอีก Okay, next tip. ครับเคล็ดลับถัดไปนะครับ What you'll find, I think, as you go through life, and I'm sure you already noticed this because at this stage of your life, things change quite quickly. สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เรียนรู้กับชีวิตนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตอนนี้คุณคงได้เรียนรู้ไปบ้างแล้วคืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วครับ But I think you'll continue to find that as you get older, things will go even more quickly. แต่ว่าพอยิ่งคุณโตขึ้นนะครับคุณก็จะยิ่งได้ค้นพบว่าอะไรมันยิ่งเปลี่ยนไปเร็วหนักกว่าเดิมอีก So really what we can count on as a constant is change. เพราะงั้นสิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยว่าต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ And what I have found, and also what I share with my team at the office, is that the best way to handle all the change that we encounter is to be as adaptive as we can be. และสิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบและแบ่งปันกับบรรดาทีมงานของผมก็คือว่าวิธีการรับมือความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดก็คือการปรับตัวครับ What adaptability means is you don't change who you are, but you adapt and you use your skill sets to be successful in whatever changed environment you're operating in. คือการปรับตัวที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณนะครับแต่หมายความว่าคุณต้องอาศัยทักษะทั้งหมดที่คุณมีเพื่อปรับตัวของคุณให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง Part of being adaptive is making sure that you're perceptive and you have a high level of awareness of the things that are going on around you. ส่วนหนึ่งของการเป็นการปรับตัวนะครับคุณจะต้องรู้จักช่างสังเกตแล้วก็รับรู้ถึงความเป็นไปรอบๆข้าง This will give you the ability to figure out how you may want to adapt your particular style or work method to what the change is. คือการช่างสังเกตและสำรวจถึงสิ่งรอบข้างนะมันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรจะเปลี่ยนแปลงทักษะด้านไหนของคุณเพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม Okay, next. ถัดไปนะครับ Okay, this next tip is to think as an owner. Now, it may not be a concept that you're familiar with. อันถัดมานะคือการรู้จักคิดเหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าของนี่อาจจะเป็นความคิดที่คุณไม่ค่อยจะคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับ But I think you can apply this to anything that you do, your studies or your volunteer work. แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะนำแนวคิดนี้ไปปรับเปลี่ยนกับทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือการทำงานอาสาสมัคร Not just owning a business or running a team or as you may think it applies to a professional situation. ไม่ใช่แค่ในการทำงานหรือว่าการทำงานเป็นทีมหรือว่าในด้านเชิงการประกอบอาชีพเท่านั้นนะครับ
But the idea is that you take real ownership of the things that you do. You're invested in them and you really own it so that you own the outcomes. และสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าของงานที่คุณทำทุ่มเทเต็มที่แล้วก็คิดเหมือนกับว่านี่คืองานของคุณเอง And it doesn't mean that you solve all the problems on your own. มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองโดยลำพังนะคะ But it means that you ask questions, you speak up, and if something doesn't seem right, you try and own that and you try and fix it. มันหมายความว่าคุณเองจะต้องรู้จักถามคำถามรู้จักสงสัยแล้วถ้าเกิดว่าคุณเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลหรืออะไรเนี่ยคุณก็จะพูดมันออกมา Often we find at the bank that there are so many different teams that it can be difficult to get things done. หลายๆครั้งนะครับในการทำงานที่ธนาคารเนี่ยจะมีทีมงานหลายๆทีมแล้วเราก็รู้สึกว่าการจะทำงานชิ้นหนึงให้เสร็จเนี่ยมันยากเหลือเกิน What we often have to do is take a step back ที่เราจะต้องทำก็คือถอยหลังมาหนึ่งก้าวครับ and think this may not be the responsibility of my specific team, แล้วก็คิดว่าบางทีนี่อาจจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของทีมของฉันแค่ทีมเดียวเท่านั้น but we understand that if we own it in finance, we'll be doing the right thing for the organization. แต่เราเข้าใจว่าพวกเราทีมฝ่ายการเงินเนี่ยจะต้องรับผิดชอบงานนี้เพื่อองค์กรทั้งองค์กร Okay, next idea is to, of course, act with the highest level of ethics and integrity. ถัดไปนะคะคือการดำเนินงานทุกอย่างอย่างมีจริยธรรมและมีความซื่อสัตย์ซื่อตรง This of course is important in life, very important working for a bank and in your professional career. But in any aspect of your life, all you have is your reputation. ครับข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะในการทำงานเรื่องการเงินและการธนาคารและในงานอื่นๆด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรชื่อเสียงความไว้วางใจของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก People will count on you to do what you say you will do. คนก็จะคาดหวังว่าคุณจะทำในสิ่งที่คุณรับปากว่าจะทำใช่ไหมครับ And in doing so, you need to do this with the highest level of integrity. และในการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยคุณก็ต้องดำเนินการทุกอย่างอย่างซื่อสัตย์และซื่อตรงเป็นอย่างมาก And this will bridge relationships for you and build your relationship and your character over time. การทำแบบนี้นะครับจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรอบข้างแล้วก็สร้างบุคลิกของคุณด้วยเมื่อเวลาผ่านไป Next, and this is related a bit to the topic about taking ownership. ครับอันดับถัดมานะครับก็จะคล้ายๆกันสืบเนื่องจากตอนที่บอกว่าคุณต้องทำเหมือนกับเป็นเจ้าของ And also the idea that I just mentioned about being able to follow through and do what we say we will do. และอย่างที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับว่าคุณจะต้องทำสิ่งที่คุณสัญญาว่าจะทำไว้ให้สำเร็จ Is to take responsibility and set an example through action. So again, doing what you say you will do. ก็หมายความว่าคุณเองก็จะต้องทำในสิ่งที่คุณรับปากว่าจะทำให้สำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็ใช้การกระทำของคุณเนี่ยเป็นตัวอย่าง What I mean by the comment, we are they, ที่ผมพูดว่าเราก็คือพวกเขาหมายความว่า is often I hear this at the bank when staff may say to me that, oh, I wonder when they are going to fix that. คือเวลาผมอยู่ที่ธนาคารเนี่ยผมมักจะได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆครับคนก็จะบอกว่าโอ้ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกนั้นจะแก้ไขงานนี้สักทีนะ And I always ask, who is they? ผมก็มักจะถามพวกเขาครับว่าพวกเขาเนี่ยพวกไหน Because if you are acting like an owner, they is you. เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำงานด้วยจิตใจว่าคุณเป็นเจ้าของพวกเขาก็คือคุณถูกไหมครับ Again, if you notice something and you think it's not quite right, something needs to change, you can take the first steps in trying to be part of that change. แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นว่าอะไรมันไม่ถูกต้องเนี่ยคุณก็สามารถที่จะพูดขึ้นมาได้ว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ก้าวขึ้นมารับความรับผิดชอบตรงนั้น Okay, next tip is to be engaged and present. อันดับถัดมานะครับคือการที่คุณต้องมีส่วนร่วมครับแล้วก็เข้าร่วมในสถานการณ์นั้นๆด้วย So what that means, I think you know, is that we only have right now. ครับอย่างที่คุณก็ได้รู้แล้วว่าเวลาที่เรามีและสำคัญที่สุดก็คือณเวลานี้ Past already happened. อดีตมันผ่านไปเรียบร้อยแล้ว Future we look forward to. อนาคตก็คือยังเฝ้ารอให้มันเกิดขึ้นอยู่
But what we have is right now, so that's where we need to be, fully engaged in the present moment. แต่สิ่งที่เรามีอยู่จริงๆก็คือณเวลานี้ปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณมีส่วนร่วมกับเวลาปัจจุบันนี้นะครับ I think it's becoming ever more challenging, particularly for your generation who were born with, technology and smartphones. ผมรู้สึกว่าการทำแบบนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมากสำหรับคนรุ่นพวกคุณที่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในมือ It's actually very difficult to put aside the distractions that you may have, whether it be your phone, a computer, somebody sitting next to you, and really be present and actively listen. จริงๆแล้วนะคะมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะเอาสิ่งล่อตาล่อใจเหล่านี้ออกไปจากชีวิตคือเอามือถือไว้ข้างๆและให้ความสนใจกับคนที่อยู่ข้างๆคุณแทน Another way that I find is a good method to practice presence is by asking open-ended questions. วิธีการอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับการฝึกมีส่วนร่วมนะคะคือการถามคำถามแบบปลายเปิด Often I find, especially when we're in a meeting at work, หลายครั้งเวลาเราประชุมกันในที่ทำงานนะครับ that we're focused on getting to our point and we're not listening to the person we're having a meeting or discussion with. คือเราให้ความสำคัญว่าเราจะบรรลุวัตถุประสงค์กันยังไงโดยที่ลืมไปว่าต้องฟังคนข้างๆด้วย But that usually doesn't lead to good outcomes or solutions. ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยก็จะไม่ให้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ The best way to get the best solution is to actively listen to the person you're talking to or having a meeting with so that you can figure out what they're really saying and how it's working towards a shared conclusion. แต่วิธีการที่จะให้ผลลัพธ์บรรลุข้อตกลงที่ดีที่สุดได้เนี่ยคุณก็จะต้องฟังคนรอบข้างครับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเขาเพื่อให้ได้ผลสรุปที่ดีที่สุด Okay, next ถัดไปนะครับ is to listen to and trust your instincts. คือการฟังแล้วก็เชื่อสัญชาตญาณของคุณเองนะครับ Of course, and respect yourself. แน่นอนครับหมายความว่าคุณต้องเคารพตัวเองด้วย So I think you all at this point, you know what this means, but it's not always easy to do because we sometimes feel pressure from lots of different places. ก็คิดว่าตอนนี้พวกคุณก็คงรู้อยู่แล้วว่าที่ผมพูดนี่คืออะไรแต่ว่ามันก็ทำไม่ง่ายใช่ไหมฮะบางทีเราก็รู้สึกกดดันกับสิ่งรอบข้าง And your inner voice, if you will, grows over time with your experiences. แล้วจริงๆเสียงที่อยู่ข้างในตัวคุณเนี่ยครับมันก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นตามประสบการณ์ของคุณเองด้วย But you often know what's best for you. คุณแต่ว่าตัวคุณเนี่ยนะครับที่จะรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับคุณ So it's important that you look, to others who may be influencing you and take their advice, but listen to yourself as well. เพราะฉะนั้นการฟังเสียงของคนรอบข้างฟังคำแนะนำของคนอื่นมันก็สำคัญครับแต่การฟังเสียงในตัวคุณเองก็สำคัญด้วยเหมือนกัน Very much related to that is this next point about defining your own journey. ครับอันดับถัดมาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องที่พูดไปนะครับคือการกำหนดวิถีทางของคุณเอง And firstly, I want to explain journey because I think this is an important point as well. ก็อันดับแรกอยากจะอธิบายคำว่าการเดินทางวิถีทางของคุณก่อนนะครับ Everything we do in our lives is in fact a journey. จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราทำในชีวิตเนี่ยแหละครับคือการเดินทาง But often the way many of us who are busy live our lives is as if we're trying to get someplace, to a destination. แต่ว่าหลายครั้งพวกเราใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามจะเดินทางไปถึงเป้าหมายปลายทาง But really our lives is about the journey. It's not about the present and, about the future and where we're trying to get to, but it's about now and the journey that we're on. แต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะครับแต่มันคือการเดินทางคือสิ่งสำคัญคืออยู่ระหว่างทางนะครับ And as mentioned, you're going to have many influences in your life, and these will be important. ก็อย่างที่ผมได้บอกครับว่าในชีวิตคุณเนี่ยจะมีคนที่มีอิทธิพลด้วยมากมายเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญ But you need to also be careful not to be swayed by the expectations of others. What your inner voice or instincts tell you are also important. ถึงแม้ว่าคนรอบข้างจะสำคัญแต่คุณก็ต้องไม่หวั่นไหวไปกับเสียงของคนรอบข้างมากจนเกินไปเพราะว่าสัญชาตญาณหรือเสียงที่อยู่ในตัวคุณเองเนี่ยก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน Now, for those of you who are already working professionally, ครับสำหรับบรรดาพวกคุณที่ทำงานมีอาชีพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ what I wanted to talk a bit about with this point is about your evolution from
a new professional staff to a member of a team to ultimately a manager. ที่ผมอยากจะพูดก็คืออยากจะพูดเรื่องนี้คือพัฒนาการครับระหว่างการที่เป็นพนักงานธรรมดาคนหนึ่งการเข้ามามีส่วนร่วมในทีมแล้วก็การขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีม So the skills, of course, will be quite different as you evolve from a new staff to someone who's part of a team contributing your individual contribution, and then ultimately to when you may be responsible for managing a team. ครับทักษะที่คุณจะต้องใช้ในการทำงานในแต่ละระดับขั้นเริ่มตั้งแต่เป็นพนักงานเข้าใหม่เป็นคนที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมและเป็นคนที่เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยมันต้องอาศัยทักษะที่แตกต่างกันอย่างมาก The way to be ready for this journey and for your evolution is back to an earlier point to think and act as an owner and beyond your current role to ready yourself for your future responsibilities. แต่วิธีการที่จะทำให้คุณพัฒนาจากอันดับแรกไปถึงอันดับที่ 3 ได้เนี่ยหมายความว่าคุณจะต้องรู้จักคิดแล้วก็กระทำเหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าของงานนั่นเองนะครับ And I think another important point here about teamwork is not just about your evolution from individual part of a team to manager of teams, but it's also the awareness that we rarely can get things done on our own. สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าคุณจะต้องมีพัฒนาการจากการเป็นคนทำงานคนเดียวขึ้นมาเป็นผู้จัดการนะครับแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักสังเกตความเป็นไปรอบๆตัวคุณด้วย We often in life and in work rely on working as teams and working with others, and this usually provides the best outcome. หลายๆครั้งเวลาเราทำงานในที่ทำงานนะครับเราจะต้องอาศัยการทำงานเป็นทีมการพึ่งพาระหว่างเพื่อนร่วมงานซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุด Good teams are diverse and bring people together that have different experience that can add to a good outcome. คือทีมที่ดีเนี่ยคือทีมที่มีความหลากหลายครับนำคนที่มีทักษะหลายๆอย่างเข้ามารวมกันก็จะให้ผลงานที่ดีที่สุด Okay, next is I think an important message that I continue to focus on. ครับอันดับถัดมานะคะก็เป็นข้อความสำคัญที่ผมให้ความสำคัญมากๆด้วย For me to be successful as a leader in the bank, it's important to be confident in what I do. สำหรับผมนะครับการที่จะประสบความสำเร็จในฐานะมนุษย์คนหนึ่งและในฐานะนักการธนาคารเนี่ย But I think it's as equally important to balance this confidence with a sense of humbleness and respect for others and being grateful for the opportunities that we have. ผมรู้สึกว่าผมจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองแต่ขณะเดียวกันผมก็ต้องมีความถ่อมใจรู้จักให้ความเคารพคนอื่นแล้วก็รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่อยู่รอบข้างด้วย Okay, I guess with that, what the sort of a message behind all of this is that we have continued learning all through our journey. ครับผมคิดว่าข้อความสำคัญที่มันอยู่เบื้องหลังเรื่องทุกอย่างที่ผมเล่านะคะคือต้องการจะบอกว่าคุณต้องเรียนรู้ตลอดเวลาตลอดการเดินทางของคุณ As you travel and work abroad